พาพี่น้องมาชมรถเกี่ยวทรงวิชาญการช่างครับผมทีมงานป่าเล็กครับโอ้ดันเขาล้มดีครับผมตัวนี้ใหม่ล่าสุด2023ครับใหม่แกะกล่องเลยครับผมมาลงอยู่ที่บุรีรัมย์ครับนี่ครับผมเขาล้มครับอีโน่ GO80 ครับผมปั๊มตัวเดิมนี่เป็นของดีตัน23ห้อง12 HT ครับทุกจับเลยครับผมรุ่นเล็กเจ็ดสเปคแรงครับมาฝากกันอีกครั้งครับผมช่วงนี้ก็หลายจุดก็เริ่มปิดฤดูกาลแล้วครับผมหลังจากที่เริ่มการเกี่ยวมาได้เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับรุ่นใหม่ดีสวยจัดครับพี่น้องเจอข้าวหนาๆเลยครับเกี่ยวมาคล่องดีครับผมแล้วก็ทำตู้มาลงตัวมากครับชุดตู้ชุดช่วงล่างนี่ดูแล้วนี่สวยงามมากครับผมตัวนี้นะครับทุกคนดูเบาะนั่งคนขับครับซิ่งดีครับผมระบบเครื่องยนต์ระบบปั๊มตัวเดินสัมพันธ์กันดีครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของคนไทยครับแต่ละอู่แต่ละค่ายนี่ออกแบบรถมานี่โอ้โห
เรียกว่าเป็นหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าครับผมทำรถมาหลายค่ายนี่ก็ให้ลูกค้าได้เลือกครับเลือกซื้อเลือกใช้ครับสับปากเกี่ยวใช้ระบบยิงลมครับง่ายต่อการใช้งานครับผม2023เลยครับผมคันนี้หลายคนคงได้ชมกันคลิปก่อนๆหน้านี้ครับผมอันนี้ก็ตามมาดูกันอีกครั้งครับทีมงานป่าเล็กครับผมเกี่ยวเนียนพื้นเลยครับผมเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ครับถ้าเจอเข้าล้มเลยต้องเกี่ยวยันพื้นครับสุดยอดนะครับผมตัวนี้ข้าวหนักๆไปนี่โอ้โหเครื่องยนต์ครับภาวนาทำงานดีมากครับแบบนี้ถือว่าผ่านเลยทีเดียวครับผมเครื่องยนต์นี่ไม่มีโหลดเลยนะผ่านไปแล้ว1 แปลงครับแปลงที่2ก็หนีไม่พ้นครับผมถ้าล้มเช่นเคยครับช่วงล่างโซ่ตัวเดินนี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะเห็นพี่บอกว่าประมาณ47นะครับ47 ข้อนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมโอ้โหดันพลมครับรถรอบมันดีครับผมดันข้ามทุ่งไปยาวๆเลยครับผม
เลยครับผมคันนี้ FC ขอมาครับผมจัดให้ครับเสียงเครื่องยนต์นี่แหม่ดังลั่นทุ่งดีครับเรียกว่าแต่งปั๊มมาดีครับสู้เข้าลมสู้เข้าตั้งได้นี่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะผมรถเกี่ยวเนี่ยเครื่องยนต์รถเกี่ยวกับรถวิ่งตามท้องถนนทั่วไปนี่ไม่เหมือนกันนะการทำปั๊มทำกาวนาครับเครื่องยนต์รถเกี่ยวนี่ต้องทำกาวนาให้ถีบแรงๆหน่อยกรณีว่าเราไปเจอข้าวที่เป็นข้าวล้มหนาๆนี่ครับผมทำยังไงไม่ให้อัตราเครื่องยนต์นี่โหลดนะครับอันนี้ก็สูตรช่างก็มีสูตรช่างใครช่างมันครับ ช่างในเมืองไทยก็มีหลายคนครับผมนะก็เรียกใช้บริการได้ครับผมหลายช่างครับช่างแต่งกาวนาเนี่ยฝีมือสุดยอดครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถบรรทุกรถแมคโครรถดำครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเจ้ารถเกี่ยวทีมงานปลาเล็กครับผมฝากกันไว้ด้วยครับผมปลาเล็กเสียปอนพิกัดอยู่ที่บ้านน้องคอนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ครับผม